เปิดก่อนป้าทำเป็นฟองแล้วจะติดเกียร์ลงล้างหอยจะล้างไหมนี่ก็จะเป็นบรรยากาศรวมๆเนาะนิ่งซอยเก็บเป็นใหม่อะไรเป็นใหม่ทำอะไรแล้วจ้ะเอามาวางแล้วเด้งเอาเสร็จไปที่นี่ในห้องเราสามัคคีกันก่อนก็คือการกินเองนี่น้ำหวานเอาเบิ้งหน้าตาเบิ้งหน้าตาเฮ้ยหน้าตาเนี่ยคือตาเนี่ยตาเอาอะไรนะโอ้หน้าเราแพ้หนอนนี้เราไปเห็นแล้วจะได้กินว่าผู้ซื้อจะไหนในมื้อนี้อ่ะแซ่บละกินละแซ่บสุดฮอนมันไม่ไหวแล้วว้าวงงลังเงี้ยเจ้าพี่น้องเลยน้ำหวานเนี่ยมันมีน้ำหวานกินเป็นหมูเป็นครูเฮ็ดเองแจบเองเนาะไปหวานร้านแจบร้านเคยหน่อยแจบหน่อยเนาะรู้ว่าทั้งหวานพอแห้งๆทานข้าวอ่ะน้องน่ะเจ็ดเกี้ยวเราลอยยากหรือยากเลย อาจารย์น้ำหวานในโอกาสวันครูอาจารย์แซ่บนอกอาจารย์เขาขอสัมภาษณ์เนี่ยเดี๋ยวก่อนอาจารย์น้ำหวานเฮ้ยแอลหนึ่งโมงประมาณ30,000เนาะโบซื้อหน่อยแล้วแกเนาะโมซื้อให้เนาะกับไม่ประกันเนาะซื้อให้เนาะดับนะซื้อให้กันเพื่อนขอบคุณของโมยืมนะของน้อยนี่ใส่เหลืองนี่เสื้อเอาเสื้อมาแล้วปกติการออกสตรีมส่งนอกกาอันคุชี่เนาะคุชแยงเนาะที่เนาะข้างหลังนี่เนาะประมาณเท่าไหร่เนาะ$100เนาะโหเกือบเนาะกาเบเกอร์เนาะไม่ใช่ว่ากาเบเกอร์เนาะประมาณ2,500 บาทเนาะก็ต้องไปเนาะตะโบนเบอร์โตเท่าไหร่เนาะเนาะวัตโตเนาะโบเนาะเริ่มจากโบก่อน100,000อันนี้เป็นคำแท้คำพวงกับประมาณ1 บาทโมงจัก$100$100แล้วก็6,000อันนี้ก็เสื้อเมนลุยวิตตองกับประมาณ$50ที่บอกแล้วก็สิ้นเมนแพ้ใหม่เราแท้ๆเลยเนาะสั่งให้กับเจ้าอันนั้นเฮ็ดกับประมาณล้าน2ด้วย
เกิดคอนเวิร์ตแบบ limited edition แบบไม่ได้ตีนแต่มนใส่ได้คนเดียวนึงนะแล้วก็ประมาณโว10 ล้านนี่แหละ เออ ตีนมัน อุ้ยเงินงาน ประมาณ30 ดอล ก็เป็นพันครับ สุดยอด เนี่ยตามที่ชีวิตคนดังวะ อันนี้คนรอซื้อในห้องสัมภาษณ์เนี่ยเบอร์โตนี่ราคาเท่าไหร่ อ๋อ เริ่มจากเสื้อเนาะเสื้อราคาเท่าไหร่ โซมันอะไรว่า500,000 เปอร์เซ็นต์นะคะส่งเดีย โซวะ700,000 700,000อย่างอีก ล้านหนึ่ง ร้านหนึ่งทองตีน ของตีนวะโอ้ยกูละแสน